Music. Knowledge. Total Sound Magazine. Relax. Total Sound Magazine. สวัสดีครับและขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Total Sound Magazine นะครับผมโยธิน ฤทธิพงษ์ชูสิทธิ์มาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังพร้อมเปิดเพลงเพราะในรูปแบบ Sound Engineer นะครับดังนั้นการฟังเพลงก็จะไม่ได้ราบรื่นตลอดเวลาสำหรับคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการอยู่เป็นประจำก็ย่อมจะเข้าใจธรรมชาติของรายการนี้เป็นอย่างดีนะครับและสำหรับคุณผู้ฟังซึ่งพลาดหมุนมาพบเจอรายการ Total Sound Magazine โดยผมโยธิน ฤทธิพงษ์ชูสิทธิ์ Sound Engineer นี้แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าการเปลี่ยนหมุนคลื่นหนีเนี่ยเสียหายเลยนะครับคุณจะพลาดโอกาสในการเป็นเหยื่อของรายการ เอาละครับวันนี้ผมจะเปิดร้านเพลงแรกจากวงดนตรียอดนิยมตลอดกาลเป็นวงเราเรียกว่าอะไรลาตินร็อกดีกว่าวงนี้ทุกคนรู้จักครับซันทาน่านั่นเองนะครับพวกเขาบันทึกเสียงเพลง Evil Ways ในปี 60 ซึ่งเขาบันทึกเสียงในที่ห้อง Pacific นะครับ Recording Studio ในแคลิฟอร์เนียซึ่งห้องบันทึกเสียงแห่งนี้เนี่ยในยุคที่พวกเขาบันทึกเสียงนะครับใช้เทปบันทึกเสียง MPEG ซึ่งบันทึกได้จำนวนสูงสุดแค่16 tracks เท่านั้นแต่ต้องเข้าใจนะครับในยุค 60 นั่นน่ะ16 tracks นี่คือพระเจ้าเลยนะครับสุดยอดแล้วในวงการบันทึกเสียงนะครับหนึ่งในตองอูเลยใครมีก็ถือว่าห้องบันทึกเสียงแห่งนั้นเนี่ยสุดหรูแน่นอนครับห้องบันทึกเสียงแห่งนี้วงดังๆไปใช้กันมากมายนะครับไม่ต้องกลัวเลยเครื่องมือดีๆอย่างนี้ใครก็ต้องเอาไปใช้ครับก่อนจะฟังเพลงนี้นะครับแม่ตามสไตล์ Total Sound Magazine ไม่ได้ฟังเพลงง่ายๆคุณผู้ฟังสังเกตอินโทรเลยนะครับจะมีเสียงของกลองที่ตีเข้ามานะครับมีการวิ่งจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเทคนิคแบบเนี้ยเราเรียกว่า old school คือใช้มือหมุนเลยนะครับหมุนให้มันวิ่งจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเราเรียกว่าระบบนี้ว่าออโต้มือ ผมเองก็ใช้บ่อยมากในการมิกซ์เพลงนะครับมันสนุกดีมันไวดีเหมือนเล่นเกมอ่ะฟังกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ฟังครับเพลงต่อไปที่จะเปิดนะครับแม่ใช้เทคนิคการมิกซ์เสียงแบบ old school อีกแล้ว old school คือการใช้เทคนิคในยุคที่รุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นปู่ของซาวด์เอนจิเนียร์ก็ใช้กันมาในอดีตนะครับแล้วก็ถูกถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบันเราจึงเรียกนิยามเหล่านี้ว่า old school นะครับซึ่งเป็นเทคนิคโบราณครับเก่าแต่ว่าทันสมัยเสมอได้ผลดีตลอดสำหรับเพลงที่ผมกำลังจะเปิดต่อไปนี้ก็ใช้เทคนิคการมิกซ์เสียงแบบ old school ก็คือการทำให้เสียงที่ออกลำโพงด้านหนึ่งเนี่ยมีแต่โทนทุ้มและเสียงที่ออกลำโพงอีกด้านหนึ่งเนี่ยมีแต่โทนใสๆก็ทุ้มด้วยเอาง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะงงมากไปกว่านี้ก็คือเสียงด้านหนึ่งจะฟังดูสดใสอีกด้านหนึ่งจะฟังดูไม่ค่อยใสเท่าไหร่แต่เสียงร้องเสียงเบสและเสียงบางเสียงจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางของเราเสียงบางกลุ่มจะถูกแยกซ้ายสุดและขวาสุดเสียงอะไรบ้างไม่บอกครับมันเป็นการบ้านคุณผู้ฟังต้องแกะฟังเอาเองโดยเฉพาะคุณผู้ฟังที่ฟังด้วยการใส่หูฟังด้วยแล้วนะครับโอ้โหยิ่งจะฟังชัดเจนหนักมากขึ้นเลยผมแนะนำนะครับถ้าใส่หูฟังเนี่ยให้ยกหูฟังออกด้านหนึ่งในขณะฟังแล้วก็ใส่กลับแล้วก็ยกอีกด้านหนึ่งออกคุณผู้ฟังจะจับทางได้ทันทีในสิ่งที่ผมพูดไปแล้วซึ่งเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันใช้มาตั้งแต่ยุคสามารถเป็นสเตอริโอได้ตั้งแต่60แล้วนะครับมาฟังกันเลย Sunshine Day จากวง Osibisa sunshine day. Everybody do what you do, and your smile will bring a sunshiny day. Everybody do what you do, and smile will bring a sunshine day. Everybody do what you do, and smile will bring a sunshine day. We're together, come join your hands in harmony. Everybody do what you do, and your smile will bring a sunshiny day. Everybody do what you do, and smile will bring a sunshine day. Everybody do what you do, and smile will bring a sunshine day.
ผู้ฟังครับในสตูดิโอนะครับเรามีเครื่องมือเสกสรรปั้นเสียงแต่งเสียงมือพอๆกับการแต่งรูปภาพเลยนะครับเราใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์เหล่านี้นะครับในการใส่เข้าไปในขณะที่เราผสมเสียงมิกซ์เสียงเพลงอยู่เป็นการสร้างสิ่งที่เราเรียกว่า Sound Design นะครับในขณะที่ผมมิกซ์เสียงเพลงเนี่ยผมก็จะต้องคิดก่อนแล้วว่าผมจะดีไซน์ให้เพลงนี้เนี่ยใส่เอฟเฟกต์หรือว่าตกแต่งเสียงด้วยการใช้อีควอไลเซอร์อะไรบ้างนะครับใช้จุดเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อทำให้เสียงมันฟังดูเพราะขึ้นแน่นขึ้นมิติกว้างขึ้นและที่สำคัญดูมีเสน่ห์ดูแปลกสิ่งเหล่านี้เราเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ Sound Engineer และ Mixing Engineer นะครับ Sound Engineer นิดนึงก็คือคนที่ทำงานเสียงใช่ไหมครับ Mixing Engineer ก็คือ Sound Engineer แต่ว่าสามารถที่จะผสมเสียงเพลงได้มากขึ้นนะครับถ้า Sound Engineer บางคนที่ผสมเสียงเพลงยังไม่เก่งแต่บันทึกเสียงได้เราก็จะเรียกว่า recording engineer โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเอาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวยาวไม่ได้ฟังเพลงอีกสำหรับเพลงต่อไปนะครับผมเปลี่ยนแนวดีกว่าเดี๋ยวฟังแบบ2เพลงแรกอาจจะเบื่อกันมาฟังเพลงที่ชื่อว่า pop music จากวง M Factor นะครับดนตรีในสไตล์ที่ฟังสนุกสนานเลย คุณผู้ฟังครับอุบัติเหตุอีกแล้วในห้องบันทึกเสียงในขณะมิกซ์เพลงอันนี้ก็สนุกครับ
มันเป็นในการ mix play นะครับคุณผู้ฟังนึกถึงมิกเซอร์นะครับจะมีเฟดเดอร์เป็นคันชัก อยู่ข้างล่างอะไรก็ว่ากันไปเอานิ้ว10นิ้วบรรจงดึงขึ้นดึงลงเนี่ยในขณะที่ mixing engineer กำลังจัดการตกแต่งเสียงนะครับคุณผู้ฟังลองฟังอินโทรเข้ามาเลยนะครับเสียงกีตาร์โปร่งแล้วก็มีเสียงตึกๆหรือเรียกคิกดรัมตอนแรกเนี่ยมันอยู่ซีกหนึ่งของลำโพงและพอหลังจากนั้นอีกนิดหน่อยมันจะไปอยู่อีกซีกหนึ่งของลำโพงตลอดทั้งเพลงเลยมันไม่ได้เป็นความจงใจหรอกครับมันเป็นสิ่งที่เอนจิเนียร์กำลังจัดและโปรดิวเซอร์เพลงนี้มีถึง3คนเขาลงก็เห็นว่าเอ้ยมันเท่ดี อินโทรเข้ามาให้มันอยู่อย่างนี้ไว้ดูแปลกดีแล้วพอเพลงเข้ามาสมบูรณ์อะไรเข้ามาอีกหน่อยเนี่ยให้มันย้ายไปอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งของอีกลำโพงฟังดูงงอีกแล้วรายการ Total Sound Magazine คุณผู้ฟังลองฟังเองดีกว่านี่คือการบ้านครับลองฟังมันสนุกมากนะครับฟังก็จับผิดงานเบื้องหลังนี่โอ้โหถือว่าทำให้คุณผู้ฟังมีหูที่เฉียบคมมากคุยกับใครนี่รับรองได้ไม่รู้เรื่อง เพลงนี้มีชื่อว่า I Am I Said จาก Neil Diamond แม่หนึ่งในเพลงโปรดของผมเลยนะครับเพราะจริงๆLA is fine, the sun shines most of the time, and the feeling is laid back. Palm trees grow and rents are low, but you know, keep thinking about making my way back. Well, I'm New York City born and raised, but nowadays I'm lost between two shores. LA is fine, but it ain't home. New York's home, but it ain't mine no more. I am myself to no one there, and no one heard at all, not even the chair. I cried. I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. Leaving me lonely still. Did you ever read about a frog who dreamed of being a king and then became one? Well, except for the names and a few other changes, if you talk about me, the story's the same one. But I got an emptiness deep inside that I've tried, but it won't let me go. And I'm not a man who likes to swear, but I never cared for the sound of being alone. I am, I said, to no one there, and no one heard at all, not even the chair. I cried. I am, said I, and I am lost, and I can't even say why. I am myself. I am, I cried.
คุณผู้ฟังครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วในรายการ Total Sound Magazine นะครับโดยผมโยธินฤทธิพงษ์ชูเสร็จ Sound Engineer รายการที่ยิ่งฟังหูยิ่งดียิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ก็รู้เรื่องนะครับพูดไปงั้นน่ะ สำหรับช่วงสุดท้ายในรายการผมนำเพลงจาก Carrie Simon ชื่อเพลง You're So Vain แม่เหมือนเดิมครับรายการนี้ไม่ได้ฟังเพลงกันง่ายๆครับคุณผู้ฟังลองฟังอินโทรนะครับอุบัติเหตุอีกแล้ว มือเบสครับเสียงกีตาร์เบสเข้ามาดังบลืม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 อะไรสักอย่างนะผู้ลิ้นมันพัน จริงๆแล้วมือเบสเนี่ยเขากำลังซ้อมในห้องบันทึกเสียงซ้อมจะเข้าเขาก็คิดลูกว่าแม่อินโทรเข้ามานี่มันจะมาเล่นเบสแบบดุยๆง่ายๆมันดูกระไรนะครับมันจะต้องมีกิมมิคเขาก็เล่นแบบนี้โอ้โหทุกคนในห้องฟังบอกเอาเทคนิคนี้เลยเอาลูกนี้บันทึกเสียงได้เลยและกลายเป็นอมตะครับแม่สุดท้ายแล้วขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสวัสดีแล้วพบกันใหม่ครับ He walked into the park